สวัสดีค่ะพบกับริดอีกแล้วนะคะในรายการเปิดบ้านเปิดใจซึ่งเป็นภารกิจที่เราจะเชิญแขกมาเปิดใจและแบ่งปันชีวิตของตัวเองเพราะเราเชื่อว่าคำพยานจากชีวิตจริงจะมีพลังอำนาจส่งต่อความหวังให้กับผู้อื่นที่พบเจอสถานการณ์คล้ายๆกันกับเรานะคะและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็เชิญครูเก๋ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวของตัวเองเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับฟังได้เลยค่ะสวัสดีค่ะครูเก๋คะรบกวนครูเก๋แนะนำตัวเองให้เรารู้จักได้ไหมคะสวัสดีค่ะชื่อเกวลีนะคะประชากุลหรือหลายคนเรียกว่าครูเก๋นะคะก็ยินดีที่ได้มาร่วมเป็นคนถูกรับเชิญในงานนี้ ขอบคุณค่ะค่ะอยากทราบว่าครูเก๋คะก่อนที่ครูเก๋จะเป็นคริสเตียนเนี่ยครูเก๋มีชีวิตเป็นอย่างไรคะก็พอสมควรค่ะใช้คำว่าเป็นคนก้าวร้าวได้เป็นคนที่ถ้าใครทำอะไรให้ก็ต้องสู้ทันทีแล้วก็ถ้าไม่ผิดก็สู้ทันทีเลยแล้วก็ติดเรียกว่าอะไรติดเหล้าติดการพนันมีการพนันด้วยใช่ ก็ความไม่ดีทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะอยู่ที่เราในช่วงเวลาวัยรุ่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองไม่ค่อยฟังพ่อแม่เท่าไหร่เพราะว่าคิดว่าตัวเองเก่งกว่าพ่อแม่ประมาณนี้ค่ะค่ะแล้วครูเก๋กลับมารู้จักพระเจ้าได้อย่างไรคะอันนี้น่าจะยาวหน่อยนะคะเพราะว่าหลังจากที่อยู่กรุงเทพตั้งแต่เด็กแล้วก็เราเป็นคนแบบนี้ก้าวร้าวเป็นคนที่มั่นใจตัวเองแล้วก็สิ่งนี้ทำให้เกิดปัญหาที่หนักในชีวิตมากแต่โดยทั่วไปก็คือมาจากครอบครัวคริสเตียนนะคะมาจากครอบครัวคริสเตียนแล้วก็ในยุคนั้นคนที่เป็นคริสเตียนจะโดนล้อตลอดเราก็รู้สึกไม่ค่อยชอบแต่พอเราไปกรุงเทพปุ๊บเราก็ใช้ชีวิตแบบตามใจของเราเพราะฉะนั้นก็เลยมีประสบการณ์แบบเยอะในสิ่งที่ไม่ดีแล้วล่ะสุดท้ายก็เจอปัญหาหนักในชีวิตแต่แทนที่เราจะกลับมาหาพระเจ้าเนาะแต่เราก็ไปพึ่งทางวัดแล้วก็ไปบวชเป็นแม่ชีอยู่หลายเดือนเหมือนกันแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ต้องเดินธุดงค์นะเป็นพระที่เป็นวัดที่ซีเรียสมากต้องเดินธุดงค์จากนครปฐมไปจนถึงกาญจนบุรีแล้วก็กลับมานครปฐมเดินค่ะเดินเท้าเปล่าแล้วก็มีเดินธุดงค์ก็มีทั้งพระมีทั้งแม่ชีเกือบ100 กว่าแล้วในระหว่างทางเกือบจะถึงนครปฐมก็เกิดอุบัติเหตุที่เท้าเราไปเหยียบกับหินแล้วก็มีเลือดออกแล้วก็แม่ชีอีกท่านหนึ่งเขาก็เห็นกระดาษที่อยู่กับถนนนะคะนั่นเขาก็เลยเอาให้เรามาแล้วก็ซับเลือดคล้ายๆใบปลิวใช่ไหมคะแรกๆเราก็คิดว่าคือเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งเท่านั้นเราก็เอามาซับเลือดแล้วก็เอามือจับแล้วเวลานั้นเป็นเดือนพฤษภาแล้วก็11:30ก็จะเป็นเวลาที่จะต้องได้เขาเรียกว่าอะไรฉันเพลเนาะภาษานั้นแล้วก็มันร้อนแล้วก็เกิดเจ็บบาดแผลเจ็บเท้าแล้วก็พระก็เลยหยุดที่จะฉันเพลในระหว่างที่เราได้รับอุบัติเหตุเราก็นั่งกินอาหารตามธรรมดาหลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงก็เดินต่อเขาเดินต่อแล้วก็หัวหน้าพระก็เลยถามว่าโอเคไหมเดินได้ไหมเราก็บอกโอเคเดินได้แต่ในอารมณ์นั้นเรารู้สึกร้อนเท้าเนาะเพราะว่าไม่ได้ใส่รองเท้าเจ็บแผลแล้วก็อากาศร้อนมากในกาญจนบุรีราชบุรีนี่จะเป็นอากาศที่ร้อนมากเราก็เลยก่อนที่จะลุกเดินต่อเราก็เลยจับกระดาษแผ่นนั้นออกมาแล้วก็ดูก็
กระดาษก็มีเลือดแต่ก็ยังเห็นตัวหนังสืออยู่ก็ใช้กับอะไรนะยอห์นบทที่3ข้อ16ใช่ไหมคะแล้วก็กิจการบทที่4ข้อ12ก็อ่านแล้วก็โอเครู้สึกเฉยๆเพราะว่าไม่โอเคแต่จำได้ตอนเป็นเด็กที่เราไปโบสถ์เราได้ท่องข้อพระคัมภีร์แต่ก็เฉยๆแต่กลับจากหนังสืออีกข้างหนึ่งนะกระดาษอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นพระธรรมมัทธิวบทที่11ข้อ28ที่บอกว่าผู้ที่ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักให้มาหาเราจะให้ท่านหายเหนื่อยเป็นสุขแล้วแค่ช่วงเนี้ยแวบหนึ่งเรารู้สึกว่าทำไมง่ายแค่ไปหาพระเยซูแล้วก็หายเหนื่อยแล้วเป็นสุขมันเป็นอารมณ์ในถึงแม้ว่าเราจะเป็นแม่ชีเราจะตั้งจิตอธิษฐานเราจะทำอะไรหลายๆอย่างแต่ด้วยความที่เป็นมนุษย์เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันง่ายนะไม่ต้องนั่งสมาธิไม่เวลายุงกัดก็ไม่ต้องตีต้องปัดออกอย่างเงี้ยส่องกระจกก็ไม่ได้ใช้สบู่ก็ไม่ได้แต่อันนี้แบบง่ายเนาะแค่ไปหาพระเยซูก็หายเหนื่อยแล้วก็เป็นสุขแล้วอะไรเงี้ยก็ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เดินจนถึงนครปฐมก็จะมีความคิดอยู่ในหัวตลอดคริสต์มาสไปโบสถ์ตอนเป็นเด็กสนุกนะมีขนมกินมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มมาเรื่อยๆแต่จิตใจรู้สึกมันสมาธิไม่ได้แล้วมันรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรมันวุ่นวายมันคิดแต่เรื่องสมัยเด็กขึ้นมาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรความสงบสุขเมื่อก่อนที่เรานั่งสมาธิมันไม่ได้แล้วแล้วก็เลยตัดสินใจที่จะกลับบ้านปกติไม่20 กว่าปีไม่เคยคิดอยากจะกลับบ้านหาพ่อไม่เคยตั้งแต่อายุ12จนถึง25ไม่เคยมีความคิดที่อยากจะกลับบ้านเพราะว่าครอบครัวก็ยากจนแล้วก็สมัยนั้นก็เด็กคนจะล้อว่าเป็นเจซูกินข้าวกับหัวปลาทูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้อยากกลับไปจุดนั้นแต่สุดท้ายเราก็กลับไปแล้วก็พ่อกับแม่ก็คือดีใจจนร้องไห้แล้วก็พาเราไปโบสถ์แล้วคนที่โบสถ์ก็คือทุกคนแบบเข้ามากอดยินดีโอ้ยขอบคุณพระเยซูนะลุงเชยก็คือชื่อพ่อลุงเชยอธิษฐานเป็น10 ปีกว่าที่จะได้ลูกคนนี้กลับมาอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบเราก็เป็นคนสำคัญในครอบครัวเนาะก็เลยหลังจากนั้นเราก็เลยตั้งใจที่จะแสวงหาพระเจ้าจริงๆไปโบสถ์ไปร่วมกลุ่มเซลล์ไปเรียนรู้ไปทำงานแล้วก็ทำงานกับมิชชันนารีพอดีก็ไปทำงานกับมิชชันนารีเขาก็สอนแล้วก็ส่งให้เรียนจากที่เรียนแค่ป.4 แล้วก็เรียนจนม.6 จนเรียนในมหาวิทยาลัยได้ของรามได้เพราะนั้นก็เลยขอบคุณพระเจ้าที่คำอธิษฐานของพ่อแม้แต่จะนานแต่พ่อก็ไม่เคยที่จะย่อท้อในการที่จะอธิษฐานเผื่อลูกใช่ค่ะแล้วเราก็เลยคิดว่าหนึ่งเรากลับมาเพราะว่าคำอธิษฐานของพ่อพระเจ้าตอบคำอธิษฐานแล้วก็2ก็ได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าได้เลือกและเรียกไม่ใช่เหตุบังเอิญที่เราจะมาเป็นคริสเตียนอย่างเงี้ยก็เลยตั้งแต่นั้นก็มาจนทุกวันนี้ก็หลายปีแล้วที่กลับใจมาหาพระเจ้าค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของครูเก๋ยังไงบ้างคะหลังจากนั้นก็ไม่อยากจะถามว่าใช้ชีวิตเป็นยังไงแต่ชีวิตมันก็ดีขึ้นนะคะค่ะดีขึ้นมันก็ดีขึ้นความก้าวร้าวความที่ใครพูดอะไรไม่พอใจที่จะไฟแบบแรงๆเราก็เบาลงแต่ก็อาศัยความเงียบก็คือเงียบถ้าเงียบก็คือแสดงรู้แล้วว่าไม่พอใจเท่าไหร่แล้วก็ตั้งแต่25จนถึงทุกวันนี้ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่ไม่เคยซื้อหวยไม่เคยดื่มไม่ใช่ว่าไม่อยากนะแต่เราไม่ได้มีความทรมานที่จะต้องได้ดื่มเราก็รู้สึกแฮปปี้กับชีวิตตอนนี้เพราะฉะนั้นเราก็
เขาเรียกอะไรนิสัยเก่าๆมันก็หายไปโดยที่ไม่ต้องมาทรมานอะไร ค่ะ เราก็มีสันติสุขกับพระเจ้าแบบนี้ แล้วมีด้านอื่นๆอีกไหมคะที่พระเจ้า ด้าน เปลี่ยน อื่นๆก็น่าจะเปลี่ยนสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นได้เราก็ได้ เช่นอยู่เราก็เป็นครู เป็นครูภาษาไทยให้กับมิชชันนารีนะคะซึ่งเป็นครูภาษาไทยให้กับมิชชันนารีก็เกือบ30กว่าปีแล้ว ค่ะ แล้วเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมีบ้านเป็นของตัวเอง เราไม่เคยคิดว่าจะมีรถเป็นของตัวเอง ค่ะ เพราะว่าเราก็รู้เราเกิดกับครอบครัวยากจน แม้แต่จักรยานก็ไม่มีอยู่บ้านไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกวันนี้เราก็ถึงแม้ว่าบ้านจะไม่ใหญ่รถจะไม่แพง แต่เราก็มีสันติสุขกับมัน แล้วก็เรารู้ว่าอันนั้นเป็นพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ให้เราโดยที่เราก็ไม่ต้องคาดคิดอะไร ค่ะ แล้วก็เราจริงๆพี่เก๋ก็ไม่ได้คิดว่าพี่เก๋จะมาเป็นครูถึงขนาดนี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็เป็นแม่บ้านให้กับมิชชันนารีอยู่แล้วให้กับเป็นมิชชันนารีอยู่แล้ว แล้วก็ตอนเวลานั้นเราพยายามที่จะยกตัวเองพยายามที่จะยกตัวเองให้ไม่ได้เป็นแม่บ้าน เพราะว่าสมัยนู้นมันคำว่าแม่บ้านรู้สึกเป็นงานต่ำเนาะเราก็รู้สึกแบบไม่พอใจกับสิ่งนั้นเราอยากพยายามหาหลายวิธีเรียนภาษาอังกฤษเรียนทำเบเกอรี่เรียนอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะพ้นจากคำว่าแม่บ้านแต่ในสุดท้ายเราก็มาคิดว่ามีมิชชันนารีคนหนึ่งบอกว่าเพียงแต่น้ำแก้วเดียวคุณให้กับผู้รับใช้พระเจ้าก็เป็นพระพรแล้วเราก็เลยรู้สึกแบบก็โอเคก็เป็นแม่บ้านฝรั่งก็ไม่เลวนะก็เงินเดือนดีพูดภาษาอังกฤษได้เราก็เลยแฮปปี้กับสิ่งที่เราเป็นกับตำแหน่งแม่บ้านนั่นแหละกับมอเตอร์ไซค์เก่าๆที่เรามีเราก็มีความสุขกับมันแต่หลังจากนั้นไม่นานเจ้านายของเราก็กลับอเมริกาแล้วก็เขาก็บอกว่าคุณอยากจะไปเป็นครูไหมคุณไปเทรนนิ่งสิเทรนนิ่งที่ OMF สิก็ไปเทรนนิ่งที่เป็นครูแล้วก็มาเป็นครูแบบงงๆแต่ก็ได้เรียนรู้อีกว่าถ้าเราพยายามด้วยตัวเราเองก็คงจะไม่ได้อยู่จุดนี้แต่เมื่อเรายอมที่จะยอมจำนนกับพระเจ้ายอมที่จะแฮปปี้กับชีวิตที่เราเป็นกับสิ่งที่เรามีเวลานั้นแล้วก็พระเจ้าจะยกเราโดยที่แบบเราไม่ต้องพยายามอะไรมากอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีชีวิตทุกวันนี้โดยพระคุณของพระเจ้าไม่ใช่ความเก่งหรือความดีของเราเพราะว่าเราเป็นเด็กบ้านๆไม่ได้มีความเก่งอะไรมากแต่ก็โดยพระคุณของพระเจ้าที่ให้เรามีชีวิตแบบนี้ได้ค่ะก็เห็นแล้วนะคะว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงเราได้ด้วยถ้อยคำของพระองค์ด้วยกระดาษแผ่นนั้นที่มาสะกิดใจเขาก็สามารถเปลี่ยนเป็นคนละคนได้ก็สุดท้ายนะคะครูเก๋อยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมไหมคะจริงๆอยากจะบอกกับท่านผู้ชมนะคะว่าโดยตัวของพี่เก๋เองเนี่ยเป็นคนที่ดูถูกตัวเองเป็นคนที่มีปมด้อยแล้วดูถูกตัวเองว่าไม่เก่งไม่สวยอะไรแบบนี้เพราะนั้นก็แต่อยากจะอุดหนุนท่านผู้ชมว่าที่ให้เราก็พอใจให้พอใจกับสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีแล้วก็ยอมที่จะจำนนอยู่กับพระเจ้าแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นด้วยความสุขแล้วก็มีความสุขกับมันไม่ว่าเราจะเป็นครูเป็นแม่บ้านเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความสุขนะสุดท้ายถ้าถึงเวลาของพระเจ้าก็จะยกเราขึ้นโดยที่เราไม่ได้ต้องพยายามที่จะทำความดีอะไรมากไม่ว่าจะเป็นสติปัญญาถ้าเรายอมกับพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นสติปัญญาหรือความรู้หรือสิ่งใดๆก็ตามแต่พระเจ้าจะให้เราโดยที่เรา
ไม่ได้ต้องเขาเรียกอะไรดิ้นรนไขว่คว้าอะไรมาก แต่ให้ทำทุกอย่างด้วยความรักที่มีกับพระเจ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าของเรามีสิ่งดีกับลูกของพระองค์เสมอค่ะ ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณสำหรับคำพยานนะคะนิดเชื่อว่าคำพยานนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมหลายคนนะคะที่กำลังเผชิญกับปัญหาแบบนี้หรือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราพยายามที่จะดิ้นรนด้วยตัวเองแต่ในที่สุดแล้วเราสามารถพึ่งพาพระเจ้าได้ให้พระเจ้าเนี่ยนำชีวิตของเราเหมือนกับชีวิตของครูเก๋นะคะและสำหรับวันนี้นิดก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่รับชมและรับฟังรายการของเราแล้วก็ขอบคุณครูเก๋มากนะคะที่มาแบ่งปันเรื่องราวสามารถติดตามกับนิดนะคะใน EP ต่อไปได้นะคะในรายการเปิดบ้านเปิดใจสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ